ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวคัดพิเศษนะครับ ในงวดวันพุธที่ 12 มกราคม นะครับ พศ 2565 นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูด4กับ6นะครับเพื่อความชัวร์เม็ดเดียวเด่นอยู่ที่6นะครับสำหรับตัวเลขเด่น4ก็จะเจาะ3คู่นะครับเด่นก็จะมี1 4นะครับ4 7แล้วก็4 5นะครับสำหรับตัวเลขเด่น4นะครับสำหรับ6นะครับก็จะมี3คู่เหมือนกันนะครับก็จะมี6 4 6 8แล้วก็6 9นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวเด่นๆก็มี1 6 4 5 6 1แล้วก็4 6 4 6 9นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวสำหรับชุด4ตัวนะครับเด่นๆก็จะเป็น0 1 6 4 4 5 6 1แล้วก็1 4 6 9นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดนะครับ4ตัวสำหรับชุด3ตัวนะครับ3คู่3ตัวเบิ้ลก็จะมี4 4 1 1 6 6นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดวันที่12นะครับมกราคมพศ2565นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ